คะเนี่ย แล้วก็ต้องกางร่มสิคะกลัวฝนตก ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ พี่ ดิฉันไม่กลัวค่ะดิฉันกางให้คุณเผื่อว่าคุณจะกลัวดีไหมคะ คุณไม่ต้องมาโยงเข้าดิฉันเลยกลัวฝนตกดิฉันรู้ว่าคุณจะเข้าเรื่องละคร อ๋อจะร่มเล็กไปนิดนึง เจ้า นะ สาวที่กลัวฝนร่มเล็กไปนิดนึงค่ะ เออก างคนเดียวก็ไม่ กางได้แขนดิฉันแขนเดียว นี่ ไม่ คุณ เปลี่ ดิ ยน ฉันจะบอกให้นะคะว่าดาวของเราในค่ำคืนนี้เนี่ยนะคะ ค่ะ ถึงแม้ว่าเธอจะกลัวฝนแต่เธอก็อุตส่าห์ฝ่าฟันฝนนะคะมาหาเราถึงสมาคมชมดาว เพราะว่าทนแรงคิดถึงแล้วก็บรรดาที่เสียงเรียกร้องจากแฟนๆเนี่ยไม่ไหวเพราะว่าเรียกร้องกันเหลือเกินทั่วทั้งประเทศ ขอต้อนรับคุณลลิตาศศิประภาค่ะ คิดถึงพี่หมิวมากเลยครับ คิดถึงครับมาหายไปนาน อยากจะเห็นพี่หมิวกลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องหมิวค่ะเชิญค่ะเท่ไหมนางเอกดิฉันเท่นะคะ สวยเสมอ สวยตลอดการหายไป3 ปี เป็นยังไงบ้าง ก็ หลายๆคนคิดถึงนะ ค่ะ เวลาหมิวไปไหนมาไหนแฟนละครเขาทักว่าไงบ้าง เขาก็ถามว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นละครค่ะ ค่ะ ถามเป็นเสียงเดียวกันหมดเลย ค่ะ ตัวบิวเองก็คิดถึงอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไปมีภารกิจไปมีลูก ก็อยากจะใช้เวลากับตรงนั้นให้มากที่สุดสำหรับในช่วงต้นของลูกนะคะ3 ปี 2 คน พูดถึงอย่างเริ่มตอนเข้าวงการก็จะเป็นน้องหมิว ตอนนี้มาเป็นแม่หมิวของหนูน้อย2 คนแล้วนั่นก็คือน้องแพลงก์ต้นกับอีตัน ค่ะ ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ เปลี่ยนไปมากค่ะ ตัวเองก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนอยู่ตัวคนเดียวนี้ตัดสินใจด้วยตัวเองใช่ไหมคะ ไม่ต้องคิดถึงอะไรเลย แต่ตอนนี้เวลาคิดหรือว่าเวลาดำเนินชีวิตก็ต้องมีลูกแล้วก็มีครอบครัวสามีด้วยรวมอยู่ในความคิดด้วยว่าแผนการชีวิตจะเป็นยังไง หรือว่าตัดสินใจอะไรค่ะ ก็เริ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากขึ้น แต่ชื่อลูกก็เก๋ๆนะคะ แพลงก์ต้นแล้วก็อีตัน ค่ะ มีที่มายังไงบ้าง ค่ะก็แพลงก์ต้นนี้มาจากแพลงก์ต้นที่ทะเลอะค่ะ เพราะว่าหมิวกับก้องจะชอบทะเล ก็เลยใช้ชื่อแพลงก์ต้นเป็นที่ระลึก ค่ะ แล้วน้องอีตันล่ะคะ ก็เริ่มคิดน้อยลงก็คือถนนหน้าบ้าน แถวบ้าน ถนนแถวตอนนั้นของอีตันอยู่ที่อังกฤษนะคะ ค่ะ ก็เลยเป็นชื่อถนนก็คือที่เขาเกิดอะที่ จะได้นึกถึงว่า นึกถึง เขาเกิดที่นี่ ค่ะ เขาเกิดอะไรอย่างงี้ ค่ะ ใช่ไหมคะน้องๆกี่ขวบแล้วคะคนโตอา ค ยุ นโต เท่าไหร่ จะ3 ขวบแล้วค่ะ เข้าอนุบาลแล้วอนุบาล อ๋อ หนึ่ง เข้า แล้ว อนุบาลแล้ว ส่วนคนเล็กนี่ขวบกว่า เลี้ยงง่ายเลี้ยงยาก ค่ะ ยังไงบ้างแตกต่างกันไหมคะ ระหว่าง2 คน ต่างกันค่ะแล้ววิธีการเลี้ยงก็ต่างกันด้วยอะสำหรับลูกคนแรกเนี่ยคนแรกในชีวิตของเราด้วยที่เราจะต้องดูแลเด็กคนหนึ่งจริง ๆ ด้วยตัวเราเองนะคะก็ทุกอย่างก็กลัวทำไม่ดี กลัวไม่ดีพอ ช่วงนั้นก็จะเครียดพอสมควรในการเลี้ยงลูกคนแรก ก็ลองผิดลองถูก แล้วก็จนมีประสบการณ์กับคนแรกมาพักหนึ่งสำหรับคนที่2ก็ลองอีกแบบหนึ่งถ้าอันไหนที่กับคนแรกใช้ไม่ได้เราก็ลองมาใช้กับอีกคนหนึ่งดูนะคะเพราะว่าคนแรกเนี่ยเวลาเขาร้องเราจะคอยอุ้มคอยจับเขาตลอดเวลา เพราะกลัวว่าลูกร้องเดี๋ยวเขาจะไม่ดีอย่างเงี้ยแต่จริง ๆ บางทีเนี่ยเขาร้องบ้างก็ได้ไงเขาก็จะอยู่ของเขาได้เองเพราะไม่งั้นเขาก็จะต้องอุ้มเมื่อก่อนนี้ ต้องคอยโอตลอด ต้องคอยโอตลอดเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอะ เห็น ลู บอกว่าจะนอนต้องแบบหลับแนบอกตลอดเลย ใช่เพราะว่า คนโต คนโตนี่หลับยากมากกลางคืนนี่เขาจะตื่นทุก4 ชั่วโมง ค่ะ ตื่นแล้วก็มาร้องไห้แล้วก็ต้องกอดบางทีก็หลับนอน หลับกันอยู่ในอกเล ค่ะ ย แต่คนที่2จะเลี้ยงง่ายกว่า เพราะบางทีพอเขาเริ่มแอะเราจะลองสักพักหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งเขาก็พลิกตัวไปมา ดูเชิง ข ก่อนว่า ได้ ทำอะไร ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปตอนที่ไปอยู่ต่างประเทศอังกฤษกันใหม่ๆเนี่ยนะคะ คุณก้องเป็นคุณพ่อแบบไหน ช่วยเลี้ยงไหม ช่วยเลี้ยงค่ะ ต้องช่วยกัน เพราะมันไม่มีใครแล้ว ไม่ไหว ยังไงก็ต้องช่วยกันคือบางวันถ้าเราเหนื่อยแล้วก็คือยกลูกให้เลยวันนี้ก้องเป็นคนกล่อมนอน ค่ะ แล้วก็บางทีก็เขาเป็นคนทำอาหารบ้าง คุณก้องเนี่ยนะคะ เขาจะทำอาหารได้ดีกว่ามิวอีก จริงหรือเปล่าคือ ค่ะ เป็นพ่อบ้านทำอาหารให้ภรรยาทานตลอด เพราะตอนแรกที่ตกลงปรงใจเนี่ยก็เพราะว่านึกว่าเขาทำอาหารได้ เพราะว่าเราทำไม่ได้ แล้วก็ เลี้ยงเราไหว คิดว่าจะฝาก เลี้ยงเราได้ ชีวิตไว้ค่ะแต่ปรากฏว่ามันตกถึงลูกช่วงนั้นก้องก็เรียนหนังสือไงคะเขาก็ต้องมีเวลาในการไปโรงเรียนแล้วก็อยู่กับลูกกันเอง ก็
สำหรับลูกที่บางทีใช้อาหารขวด กำลังจะบอกว่าอาหารขวดนี่มันคืออะไร ใช่ค่ะ เวลาที่อยู่เมืองนอกบางทีมันไม่มีใครช่วยเลยนะคะทุกอย่างทำเองหมดเลยงานบ้านทำอาหารเลี้ยงลูก ค่ะ ฉะนั้นบางทีเนี่ยแล้วต้นเนี่ยเวลาเขาร้องเสียงดังมาก แล้วเขาจะติดเรามาก ฉะนั้นเราจะแบ่งแยกตัวเองในการทำอาหารด้วยในการ ดูลูก ด้วยมันยังไม่ถนัดอ่ะ ค่ะ ค่ะก็เลยเขาก็จะโตมาด้วยอาหารขวดตอนอยู่ที่นู่น แต่ถ้าเกิดคุณแม่มาหาอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีก้องทำกับข้าวบ้างก็จะทำเป็นพวกของบดต่างๆ ให้ลูกทานของสด แต่ว่าลูกๆติดใครมากกว่ากันระหว่างหมิวกับก้อง ก็พอๆกันนะคะ แต่ช่วงเนี้ยที่หมิวทำงานหนักเนี่ยก้องจะมีเวลาอยู่กับลูกมากกว่า แต่เขาเข้าใจก็บอกเขาว่าแม่ไปทำงาน เวลาเขาเล่นกับเรายังไงเล่นกับพ่อเขายังไง ค่ะมิวจะเล่นกับเด็กไม่ค่อยเก่งอะนะคะแต่เลี้ยงดูแลได้หรือว่าเล่านิทานอ่านนิทานหรือจัดการว่าช่วงอายุเท่านี้ควรจะมียังไงทำอะไรมีพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนก้องนี่เขาจะเล่นกับเด็กเก่งกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีน้องหรือว่าเลี้ยงเด็กเก่งเขาจะเล่นจะเหวี่ยง และเป็นผู้ชายด้วยนะก็จะมี ค่ะแล้วเขาชอบเล่นกัน ด็ผู้ แร ชาย งๆค่ะเขาก็จะชอบเล่นแต่พูดถึงต้นนี่จะเล่นกับคนได้ง่าย เข้ากับใครก็ได้ ใครมาเล่นหน้าใหม่นี่ถ้ารู้จักวิธีการเข้ากับเด็กนี่เขาจะเข้าได้ไปด้วยเลย ประชาสัมพันธ์ประจำบ้านพูดถึงลูกไปแล้ว แล้วสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาล่ะคะสามีก็หล่อเนาะภรรยาก็สวยอย่างเงี้ยมีแบบหึงหวงกันบ้างไหมคะ ถึกห่วงกันไหมแต่หมิวว่าก้องคงจะน่าจะให้เกียรติเรานะคะ เพราะว่าเราก็เป็นภรรยาแล้วก็เป็นแม่ของลูก ฉะนั้นก็น่าจะไว้ใจกันอะ ถ้าอย่างนั้นคนที่ข่าวเขามาว่าแบบเตียงหักอันนี้มาจากไหนเนี่ยไอเตียงหัก แต่หัก นี่ เนี่ยหักจริง จริงจริงก็ปล่ะ ค่ะ คือเตียง คือ เนี่ย เตียงเนี่ย หั หั ก ก จ จ ริง ริง ๆไม่ใช่เป็น อ๋อ ไม่ใช่เป็นแบบคำ นึกว่าเขาเปรียบเปรยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม ใช่ ใครไปคาราเต้ไปโดด ใครไปกระโดดหักขนาดนั้นล่ะ ๆค่ะก็ไม่ทราบอยู่ดีๆเตียงหักจริง ๆ ค่ะ เหรอ ก็มีการเปลี่ยนเตียง แต่ก็ไม่ทราบว่าเขาทราบกันได้ยังไง รู้สึกไงกับข่าวนี้ที่ได้ยินครั้งแรก หมิวก็เข้าใจเพราะว่าช่วงนั้นหายไปเลย ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ใครเห็นหรือว่าคิดว่ามันมีเรื่องราวอะไรต่างๆนานาเพราะความที่เราไม่ได้เปิดตัวค่ะ แล้วในที่สุดเราก็กลับมาแล้วก็อย่างที่เห็นอยู่ดีค่ะ แต่พูดถึงว่าเตียงหักมันก็ไม่หักหรอกนะคะคุณผู้ชมค่ะจะหักได้ไงในเมื่อล่าสุดนะคะสองสามีภรรยาควงคู่กันไปถ่ายโฆษณาหวานแหววเลย ไปติดต่อแต่หมิวกล้องอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครไปติดต่อแหม่มบ๊อบไปติดต่อ โฆษณาไม่มีหรอก เดี๋ยวคุณต้องดูก่อนว่าคุณทำได้อย่างเขาหรือเปล่าหวานแหววน่ารักอย่างเขาหรือเปล่าไปชมกันเลย เอา ค่ะ มาดู เอาดูกันให้ชัดๆเลยค่ะว่าน้องแหมมของเรานะไม่ได้พูดเกินไป ก็คุณมิ้วกับคุณก้องเขาหวานกันจริงๆนี่ขนาดภาพนิ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปแอบดูเบื้องหลังการถ่ายทำกันให้เห็นกันเต็มๆจะหวานน้ำตาลจืดกันขนาดไหน เปลี่ยนมาถึงกันอีกครั้ง นั่งทวนดูก็มีเรื่องราวมากมาย จนเล่าแทบไม่ทัน ยิ้มหัวเราะไม่ว่าร้อง ยังค่ะยังไม่หมด กองทัพมดแดงมดดำยังต้องตามไปเก็บน้ำตาลในงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คู่หวานแห่งปีคู่นี้อีก เอาก็ไป ไม่เห็นใจคนไม่มีแฟนมั่งเลยนะคะคุณคะ ทำให้มีวันนี้ ถามว่าถ้าเกิดเราคิดถึงใครสักคนเนี่ยผมคงอยากจะมีความรู้สึกแบบคุยด้วยได้ เข้าใจคุยด้วยกันได้คือเป็นผู้ที่เราปรึกษาอะไรด้วยกัน แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญต่อไปที่ในอนาคตด้วยกัน ที่พูดไปน่ะคือผู้หญิงในสเปคของคุณก้องเขาค่ะ แล้วเธอคนนั้นก็จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคุณแม่ของน้องแพลงต้อนกับอีตันคนนี้คนเดียว ไม่ว่าวันพรุ่งนี้หรือว่าวันหน้า ดิฉันว่างานนี้นะคะ คุณหลีไฮโซก็เมาส์ไม่ออกนะคะ มันไม่ได้ค่ะ ก็หวานแหววน่ารัก ทำยั ทำ ง ไม ไงถึ ล่ะ งได้ยอมถ่ายคู่กันได้ล่ะคะ ใจอ่อน เขาบอกว่า คอนเซ็ปต์ อยากคอนเซ็ปต์อยากเล่นเป็นคู่สามีภรรยาอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไระ คอนเซ็ปต์ผ่านเลย ค่ะ คุณก้องก็เห็นดีด้วย ค่ะก็โอเคค่ะ คุณก้องค่อนข้างจะสนุกกับการทำงานในวงการบ้างไหมคะ จริงๆ เขาก็เริ่มมาก่อนที่จะแต่งงานกับหมิวอยู่แล้วนะคะ มีโฆษณาอยู่ 2-3 ชิ้น ค่ะ ค่ะก่อนหน้านั้นเขา แต่ ก็ ไม่ มี เคย ถ่าย เล่น แบบ ละคร ยังไม่เคยเล่นละครเท่านั้นค่ะเขาก็วนอยู่กับวงการโฆษณา ก็มีบ้าง แล้วก็ถ่ายหนังสือบ้างค่ะ แล้วอย่างนี้มีสิทธิ์ที่จะมาเล่นละครคู่กันบ้างไหมคะ
ถ้าเล่นคู่กันก็คงตลกดีเหมือนกันเวลาเล่นเราสนิทกับใครแล้วเราเล่นด้วยนะคะแล้วเจอกันทุกวันเล่นด้วยกันก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดก็มีคนชวนกล้องเหมือนกันนะคะค่ะแต่ก็ต้องแล้วแต่ว่าเขาคิดยังไง แต่ตอนนี้เขาก็มีอาชีพ ของเขา ข ที่ อง ต้อง เขา ทำ อยู่ ใช่ พูดถึงละครนะคะหมิวห่างจอไป 3 ปี ค่ะ พอละครออกอากาศวันแรกตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นตั้งแต่วันถ่ายละครวันแรกนะคะ ลุ้นนะลุ้นนะ วันแรกค่ะเพราะว่าเราเป็นแม่มันเหมือนเป็นอารมณ์แม่ไม่ทราบว่าจะเข้าใจหรือเปล่าคืออยู่แต่กับเด็กอยู่แบบเฉยๆอยู่บ้านอยู่แบบเนี้ยแล้วก็วันหนึ่งก็คือกลับมาทำงานแล้วก็กลัวว่าจะทำไม่ดีด้วยมั้งคะก็เลยเกรงแล้วก็เครียดในช่วงแรกเหมือนกันกลัวว่าจะทำออกมาไม่ดี อันนั้นคือช่วงที่เริ่มถ่าย เริ่มถ่าย แล้วพอวัน แรกๆ วันละครออกอากาศวันแรกล่ะคะลุ้นไหมคะ ก็ลุ้นค่ะลุ้นนี่คือคนรอบข้างจะเป็นคนบอกวันนี้ละครออกอากาศแล้วนะจะดูนะแล้วก็ดีใจอยากให้คนดูเยอะๆ คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะชวนพระเอกมาช่วยคุณหมิวลุ้นด้วยอีกคนหนึ่งแล้วช่วงหน้ากลับมาพบกับคุณลลิตาและคุณก้องสหรัฐสักครู่ค่ะ แอบรอคอยเธอก็รู้ตั้งคอแม้รักเสียมากมายจะมีชายใดเป็นได้ดัง เราจะให้หมิวร้องลันลันลาเด็กน้อยสลับลันลันลา มีอีกหนึ่งกล้องนะคะเขาบอกว่าเขาอยากร่วมงานกับคุณหมิวมากที่สุดเลย ปลื้มมากเราไปดูไหมว่าเป็นกล้องไหน ดีค่ะ อ่ะนางเอกจากละครเขามีพระเอกตัวจริงไปแล้ว พระเอกตัวจริงล่ะคะ ครับ เมื่อไหร่จะมีนางเอกตัวจริงบ้าง ว้าย เขามีท่ากิ๊กกัน อะไรวะ อะไรวะ แม่ชื่ออะไร แม่ชื่ออะไรอะ จำไม่ได้แล้วใช่ไหม เหตุอันใดเพราะความรักเธอเริ่มต้นชายทุกคนไกล เหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครล้อมกรอบตัวเอง ตั้งข้อแม้รักเสียมากมาย จะมีชายใดเป็นได้ดัง ฉันกฎเกณฑ์เธอวางไว้ใครบ้าง จะมีทางเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเอง ใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัว เปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนทำเธอเปียกปอนไป หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิม ลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน ขอต้อนรับคุณก้องสหรัฐสังคปรีชา สวัสดีค่ะเชิญค่ะพระเอกค่ะอุ้ยหล่อจริงๆพระเอกของดิฉันหล่อไหมคะ เห็นไหมคะ หล่อสวย โอ้โห ตายละพูดถึงว่าคุณก้องกับคุณหมิวจริง ๆ ก็เป็นคู่พระคู่นางคู่ฮอตกันมาก่อนเหมือนกันเนาะ ใช่ เล่นละครร่วมกันมานะคะ เป็นยังไงบ้างได้มากลับมาร่วมงานกับนางเอกอีกครั้งหนึ่ง ก็รู้สึกดีครับ แล้วก็สนุกดีครับที่ได้ร่วมงานกับมิวอีกครั้งหนึ่ง ก็คุ้นเคยกันอยู่แล้ว เคยร่วมงานกันอยู่แล้ว ก็เข้าทางกัน แล้วก็ไม่เคอะเขินอะไรกันก็รู้จักกันอยู่แล้วครับ แต่สำหรับคุณก้องอาจจะดูเข้ากันง่ายหน่อย ครับ แต่นางเอกปรับตัวยากนิดนึงเพราะต้องเกรง เกรงกับทุกคนนะคะกับขนาดรู้จักกับพี่ก้องขนาดเข้ากับพี่หนุ่มแหม่มวันแรกพี่ท็อปที่เคยเล่นด้วยกันวันแรกมันเกรงอ่ะมันไม่ทราบว่าทำไม คงหายไปนานนะครับใช่ไหม ค่ะ หายไป แล้วกลัวจำบท หลายปี ไม่ได้เพราะว่าบทก็ต้องต่อปากต่อคำต้องเหมือนทะเลาะกันออกมาอย่างนั้นค่ะก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งพี่ดุ๊กก็จะมีเพลงให้หมิวประจำใจก่อนที่จะเข้าฉากเราจะให้หมิวร้องลันลันลาเด็กน้อยสลับลันลันลาแล้วเพลงนี้เป็นเพลงติดตลอดเลยพอเวลาเริ่มเกรงทีไรก็
ลันลันลายอย่างเงี้ย ให้คลายเป็นทำไม คือให้ผ่อนคลาย ฟัง อย่า แล้ว อย่า ผ่อนคลาย ตื่นเต้นมาก โอเค อย่าตื่นเต้นอย่างเงี้ย แล้วพี่ก้องช่วยได้ไหมคะ นอกจากพี่ดุ๊กแล้วพี่ก้องช่วยได้ไหมคะ ก็ผมก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็ถ้าเขาตื่นเต้นเราก็สบายๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาเขาเทคหรือเขาผิดอะไรก็ไม่เป็นไรใครๆก็เทคกันได้ก็ไม่ต้องไปเกรงอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนเขาก็เทคกันอย่างนี้แหละมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือผิดร้ายแรงอะไร เนอะ ครับ แล้วท่าสแตนบายแมนมันเป็นท่ายังไง คืออันไหน ผู้จัดเขาชอบบอกว่าเป็นท่า ไม่ใช่ ไม่ค่ะท่าของหมีหู เอาจริงหรือเป เขา ล่า เขาเขาจะมีท่าเพราะเขาเล่นเป็นทอมไงเขาบอกสแตนบายแมนปุ๊บแขนออกเลยใช่ไหม แขนกลาง แขนมาเลย กลางหน่อยนึง ที่ผมเห็นเขาจะโดดๆนะเขาจะแบบวอร์มๆนะเขาจะโดดๆ ให้ เพราะว่า รู้สึกกระฉับกระเฉง 4-3เขาจุดเนี่ยเขาจะโดดๆให้แบบว่า ให้ตื่น พ ตัว ร้อมให้มันตื่นตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนางเอกของคุณเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมคะ เปลี่ยนไปเยอะเลยครับผิวผอมลงเยอะเลยแล้วก็ผมสั้นลงเยอะ แล้วเขาก็จะเป็นคนค่อนข้างเขาก็จะเงียบขรึมลงนะจากแต่ก่อนที่เคยร่วมงานกัน ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็ไปมีครอบครัวไปมีลูกมุมมองหรือก็ความคิดความอ่านก็คงจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ดูเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความขรึมขึ้นอะไร หลายๆคนบอกว่าผอมลง ค่ะ มีคนทักไหมคะ ทักเยอะ ทำไม เลย ถึงได้ผอมลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูบอกว่าไงอ่ะ คือจริงๆ คือช่วงประมาณ 7-8 ปีนี่ก็เริ่มผอมลงมาจากเมื่อก่อน เพราะเมื่อก่อนจะเป็นคนอ้วนๆหน่อยนะคะ มีน้ำมีนวล มีนวล ค่ะ อืม แล้วก็พอไม่ทานเนื้อสัตว์ไงฮะ มันก็เลยผอมลง แล้วไม่ทราบทำไมพอหลังจากมีลูกตอนที่ออกลูกใหม่ๆเนี่ยกลัวไม่ลงก็เลยออกกำลังกายเยอะมากในช่วง 3-4 เดือนแรก แล้วพอสัก 6 เดือนต่อมามันลงไปเองผอมลงไปเอง แต่ว่าไปเช็คสุขภาพร่างกายโอเคไม่มีแล้วว่าไม่มีอะไรค่ะ ปกติ แล้วก็ทานปกติด้วย ทานช่วงที่แล้วทานน้อยแต่ตอนนี้ทานเยอะขึ้นก็พยายามเพิ่มน้ำหนักด้วยทุกคนทัก เยอะแล้วนะครับ คุณหมิวบ้างดีกว่า พระเอกเนื้อหอมคนนี้เปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยพี่ก้อง ครับ ก็ยังหล่อเหมือนเดิมเนาะ ค่ะเหมือนเดิม ก็ยังเป็นพระเอกอยู่เหมือนเดิม ก็ยังอำเล่นใน ค่ะ เขามีไหมมีอำเล่น อ้ำทั้งกองเลยเล่นกันสนุกสนานที่เล่นนะคะ อื พี่ก้อ ม งอะ อย่างนี้อ่ะนางเอกเราเขามีครอบครัวแล้วใช่ไหม ครับ มันต้องมีเข้าบทกุ๊กกิ๊กกันอะไรเงี้ย ครับ พี่ก้องเกรงไหม ก็ไม่เก่งอะครับเพราะในบทมันก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับ มันก็จะเป็นมาตรฐานละครไทย ก็คือจะไม่เยอะจนแบบโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอหรือว่า ดูว้าวอะไร มันก็จะพอดีดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่เกรง ครับ และอย่างนี้คนที่บ้านคุณหมิวเขามีหวงหึงอะไรบ้างไหมคะ ไม่อะค่ะตกไปเลย อยู่มากแล้วไปแล้วออกมาจากบ้านบ้าง จะมีเขินไหม ก็จริงๆละครไม่ได้ทำอะไรที่มันหวัดเสียวมากอะนะคะ มันก็เป็นอย่างนี้มาเล่นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วประมาณหนึ่งของกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ยแต่ว่าบางทีมีเหมือนกันที่มันกุ๊กกิ๊กมากๆพี่อาจจะไม่รู้สึกแต่ว่าหมิวเหมือนมีลูกแล้วอย่างเงี้ยแล้วบางทีพูดถึงเรื่องการแต่งงานอะแล้วหมิวเหมือนกับว่ายังไม่เข้าใจเรื่องการแต่งงานแล้วจริง ๆ คือแต่งงานแล้ว ตรงเนี้ยมันก็คือ ก็ต้องปรับ ค่ะก็ต้องปรับว่านั่นคือในตัวละครไม่ใช่ของจริงอะไรเงี้ยคือจะเหมือนในเรื่องจะเหมือนอีกับการแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เคยเห็นพี่ก้องเล่นบทกุ๊กกิ๊กนี่นานเหมือนกันเนาะส่วนใหญ่จะเห็นแต่บทเป็นแบบแนวดูคลึมๆผู้ใหญ่หน่อย ในเรื่องนี้ก็สนุกดีเหมือนกัน มันก็ต้องมีแบบมี เปลี่ยน มี นะ เปลี่ยนบ้างใช่ครับ ลดอายุตัวเองลงมาหน่อยด้วยไหมเหมือนลดวัย ใช่ครับ ลดวัย ใช่ก็จาก31นี่เหลือ26 อะไรอย่างนี้ โอ้โห โอ้ยเรา เพราะเขาได้เล่นบทกุ๊กกิ๊กไงไม่เคยเห็น แล้วคุณดูนะ คุณต้องติดตามชมนะดิฉันขอบอกเลยว่าพี่ก้องนะกุ้มกิ่มตลอดแบบว่าทำแบบว่า ไม่เคยเห็นบทพี่ก้องเป็นแบบนี้ไง พูดถึงพี่ก้องก็เล่นกับหมิวใช่ไหมคะ อย่างคุณหมิวพระเอกในจอก็ชื่อก้อง พระเอกนอกจอก็ชื่อก้อง มีก้องไหนอีกไหมที่จะได้ให้มาร่วมงานกับคุณหมิวอีกเนี่ย มีค่ะ มีอีกหนึ่งกล้องนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากร่วมงานกับคุณหมิวมากที่สุดเลย ปลื้มมาก เราไปดูไหมว่าเป็นกล้องไหน ดีค่ะ อ่ะ สวัสดีครับน้องหมิวตกใจแล้วสินะพี่จะพูดถึงความประทับใจที่มีต่อน้องหมิวก่อนเลยนะจ๊ะเจอน้องหมิวกี่ครั้งนะน้องหมิวก็เป็นคนเดิมตลอดเวลา เป็นคนที่มีสัมมาคารวะคนที่มีมารยาทมากๆ เจอพี่ที่ไหนหรือว่าเคยเจอกันในที่ทุกแห่งเดินผ่านกันก็มีการทักทายกันที่สำคัญสุดเลยนะไม่เคยเปลี่ยนเลย เหมือนเดิมทุกครั้งพี่เนี่ยประทับใจมากๆถึงแม้ว่าน้องหมิวเนี่ยจะเป็นนางเอกอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะแต่ก็ทำตัวติดดินเหมือนกันทุกๆ ครั้งพี่รู้สึกปลื้มน้องหมิวมากๆถ้าชาติหน้าเลือกได้นะพี่อยากเกิดเป็นน้องหมิวนะจ๊ะ
รู้สึกว่าน้องหมิวเนี่ยจะเป็นคนที่ถูกโฉลกกับคนชื่อก้องใช่ไหมพระเอกตัวจริงในชีวิตจริงก็ชื่อก้องเล่นละครกับพระเอกก็ชื่อก้อง ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะได้เล่นประกบกับนางเอกคนที่ชื่อก้องบ้างนะคะน้องหมิว ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณก้องมาก แต่ว่าดิฉันขอถามคุณหมิวนิดนึงว่า คุณจะยอมประกบเป็นนางเอกคู่กับเขาไหมคะนางเอกนะคะเขาไม่ได้จะเล่นเป็นอย่างอื่นเขาจะเล่นเป็นนางเอกประกบกับคุณ ได้เพราะตอนนี้เล่นเป็นทอมอยู่ ไม่แน่นะ หรือว่าเป็นนางเอกคู่หวานๆมาด้วยกันก็ได้นะ แต่พอตอนสักกลางๆเรื่องท้ายๆเรื่องเนี่ยนางเอกที่ชื่อก้องวางยาพิษนางเอกที่ชื่อหมิว ให้หายไปเลย หายไปเลยแล้วชีจะได้ดูเด่นคนเดียว นางเอกจากละครเขามีพระเอกตัวจริงไปแล้ว พระเอกตัวจริงล่ะคะ ครับ เมื่อไหร่จะมีนางเอกตัวจริงบ้าง ก็ผมมีแฟนอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่เป็นเรื่องเป็นราวอย่างคุณหมิว โอ้เซ็ง โอ้อย่าเสียใจไปเลย ลงเสีย คุณค่ะเลือดกระอักเลือดคิดว่าอาการสาวๆที่ได้ยินไปเมื่อกี้คงจะเหมือนดิฉันนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเราได้ฟังเรื่องราวนะคะ เราได้ฟังเรื่องราวของพระเอกนางเอกแล้วละครเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เรื่องราวสนุกสนานยังมีอีกมากมาย เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามและที่สำคัญนะคะ ช่วงหน้าเราจะมาเปิดเผยกิ๊กคนใหม่ของพี่หนูแหม่มจะเป็นใครนั้นติดตามสักครู่เดียวค่ะ พบรักที่ชื่นชมอย่ามัวทำตัวเองมืดมนอย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำ หน้าเหมือนกันไหมฮะ ช่วงน้องเก็บตัว 3 ปีมีแต่คนทักพี่ผิดเรื่อยเลย พี่ก็เคลมบอกเนี่ยพี่สาวหมิว ชื่อพี่หิว แล้วน้องหมิวเนี่ยเป็นคนน่ารักมากคือทำงานกันมาเนี่ยก็เป็นคนถ่อมตัวเหลือเกินอย่างนี้ลดตัวมาขอโทษดิฉันเลย ตอนนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากนักแสดงคุณภาพอีก 2 ท่านค่ะ ขอต้อนรับกิ๊กของดิฉันนะคะ คุณท็อปดารณีนุชโพธิปิติ และคุณดุ๊กพานุเดชวัฒนสุชาติค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะว้ายเขามีท่ากิ๊กกัน ขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าท่าอะไรของคุณเนี่ยมายังไงคะ เขาว่าสิคิด ตอนแรกมาเกี่ยวก็ต้องมีอย่างนี้ฮะจุ๊บ ตอนแรกมันไม่ได้จุ๊บ มันแค่เกี่ยวกันเฉยๆ ทางนู้นไม่พอค่ะ ค่ะ อยากจะให้เพิ่มก็ คือ คิด อยาก เอ ให้มัน ง มีอะไรที่คนจำเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าท็อปถ้าเกิดว่าทำเล่นเรื่องนี้แล้วคนไม่จำท่าเธอเนี่ยไม่ให้ค่าตัว อ๋อ ไปคิดมามันคิดท่าสารพัดเลย คิด เครียดเลย หลายท่าเลย ตายแล้วเจอน้องนี่ไม่เจอนานนะคะเนี่ย หน้าเหมือนกันไหมฮะ เดี๋ยว ช่วงน้องเก็บตัว 3 ปีมีแต่คนทักพี่ผิดเรื่อยเลย พี่ก็เคลมบอกเนี่ยพี่สาวหมิว ชื่อพี่หิว ไปไหนกันเลยนั่งกินอ้าวคุ้นๆอ๋อหิวเองค่ะพี่หมิว เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะพี่ท็อปเนี่ยเล่นเป็นกิ๊กกับพี่หนูแหม่มแล้วก็เรื่องนี้อีกเหมือนกันที่คุณก้องเขาบอกว่าเล่นเกินราคามาก สำหรับพี่ท็อปนะ สำหรับพี่ท็อป ปกติ เนี่ย ค่าตัวเขาอยู่120,000เขาเล่นไปถึง240,000นะ ยังไงหมายความว่ายังไงคะ คืออย่างนี้ท็อปเนี่ยเขาจะมีบทที่เข้าไปโมโหหมิวที่หมิวมากิ๊กกับ พี่หนูแหม่ม คือจริงๆไม่ได้กิ๊กเขาเป็นเพื่อนกันนะเขาหึงใช่ไหมเขาก็โผล่มาพี่ท็อปทั้งซ้อมทั้งอะไรทุกอย่างแบบเต็มที่หมดพี่ก้องเขาสะกิดพี่ดุ๊กคุณว่าพี่ท็อปเนี่ยได้ค่าตัวเท่าไหร่ มันเล่นเกินแบบตั้งแต่ตอนซ้อมอะไรอย่าง ไม่ เงี้ย ได้ ล้นมากเลย ไม่รู้ไงพี่ดุ๊กว่าเขาเจาะหลายมุม ถ้ารู้ก็จะเล่นออมไว้อย่างนี้6-7 มุมแรงก็ตกไปเหมือนกัน โอ้โห เล่นกันแบบเป็นคู่กิ๊กกันอย่างนี้เนี่ยก็ต้องมีถึงเนื้อถึงตัวอะไรอย่างนี้เนี่ย ค่ะ ยังไงคะรู้สึกเขินๆกันบ้างไหมคะ ไม่เขินหนูไม่เขินพี่เขินหนูไหมคะ นี่คุณผู้ชมค่ะดิฉันบอกให้ว่าพี่หนูแหม่มนะคะ ทุกครั้งที่ไปถ่ายเนี่ยกลับมาก็จะมาเล่าให้พวกเราฟังว่าพี่ก็ว่าพี่แบบว่าพี่ก็ไม่ได้อายอะไรมากมายนะแต่เล่นกับพี่ท็อปแล้วอายเหมือนกัน ดิฉันว่าดิฉันแบบว่ากล้าแล้วนะ ไปเจอเขาโอ้โหแบบ แล้วเขากุ้มกิ่มอ่ะ แล้วแบบตาคนเล่นข้างๆอ่ะเนี่ยแล้วคนเล่นข้างๆอ่ะยังทนไม่ได้เลยอ่ะ ไม่นั่งดูมอนิเตอร์อยู่ต้องมีบอกนุ่มแมมมองตาท็อปหน่อยสิเพราะว่ารู้เขาเขินเนี่ยมองได้ประมาณ2 วิแล้วก็หลบตาที่แบบว่า จนต้องบอกอย่างนี้ว่าพี่หนูแหม่มคะ
คิดว่าหนูเป็นพี่บ๊อบบี้แค่นี้เอง หลักการง่ายๆ ก็ถามดีกว่าพี่หนูแหม่มห่างจากบทเลิฟซีนมากี่ปีแล้วคะ อ๋อ ก็ตั้งแต่เล่นนัวเนียกับวิลลี่ตอนนั้น ก็มาพี่นี่แหละ ดิฉันข้องใจมากว่าที่คุณสองคนเล่นเป็นชอบกันนะคะ มีวิธีคิดหรือว่าจินตนาการยังไงอะคะ มันไม่ต้องจินตนาการ เราก็เล่นเป็นผู้หญิง เป็น ผู้หญิ ตัว ง ละค เนี่ย รแล้วก็รักเขาสวยเขาแบบว่าคนนี้มีเสน่ห์ที่สุดเหมือนกับเราเวลาเราสั่งจิตแล้วว่าแฟนนั้นหล่อมากเลย แบดพิตที่รัก สั่งไม่ยากแต่ภาพที่เห็นยากกว่า กองนี้เขาแปลกค่ะคุณผู้ชมค่ะกองอื่นๆนะคะ ถ้าหากว่าใครทำเทคนางเอกก็ต้องเทคก็เทคไป แต่กองนี้นะคะ ถ้านางเอกเทคใครจะทำเทคก็แล้วแต่นางเอกต้องขอโทษ ทำไมอะ เพราะว่าอย่างนี้คือเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าไอตอนเล่นเวลาเล่นคอมเมดี้แล้วชกกันแล้ว เราก็จะทำเป็นตั้งใจ ยิ่งตั้งใจมันจะยิ่งดูน่าเกลียดนะฮะมันจะอย่างเงี้ย มันจะยิ่งดูขาว แล้วน้องเขาก็จะขำว่ามันเวลาเขาชกเขาจะหน้าอมยิ้มเสร็จพอออกมาพี่แจ๋วก็บอกว่าต้องระวังนะเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะเล่นจริงจังแต่หมายถึงว่าเล่นคือแบบเล่นจริงจังไม่ได้หมายความว่าแบบว่าไม่ใช่หมายความว่าน้องไม่ตั้งใจแล้วเราตั้งใจไม่ได้หมายความว่าคือมันจะเล่นเนี่ยแล้วคนอื่นมักจะหลุดอย่างนี้ฮะตอนนี้น้องก็เลยไม่รู้ยังไงโทรมาเรากุ้มใจมากเลยฉันกุ้มใจมากบอกน้องบอกขอโทษแล้วบอกอุ้ยไม่รับคำขอโทษได้ไหมเพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันเรื่องผิดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องหมิวเนี่ยเป็นคนน่ารักมากคือทำงานกันมาเนี่ยก็เป็นคนถ่อมตัวเหลือเกินอย่างนี้ลดตัวมาขอโทษดิฉัน เดี๋ยวต้องถามมิวทำไมต้องโทรไปขอโทษอะนึกอะไรตอนนั้นอะ ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติพี่เขาตั้งใจอยู่เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ยิ้มในฉากนั้นมันน่าจะดีกว่านั้นไงฮะแล้ววันนั้นมันถ่ายไม่ได้แล้วมันแสงก็หมดแล้วมันก็ไม่ได้เทคแล้วมันก็เลยแทนที่จะให้พี่เขาดีเราไปทำให้พี่เขาแย่หรือเปล่า ไม่จริงๆมันใช้ได้ใช่ไหม มันใช้ได้แต่ว่าน้องเนี่ยเป็นคนตั้งใจมาก ไม่เพราะพี่แจ๋วจะบอกว่าเวลาเล่นเนี่ยต้องเล่นจริง แต่บางทีมันหลุดนะมันขำอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ย พูดถึงอย่างเรื่องนี้เนี่ยคุณดุ๊กเป็น acting coach ให้คุณหมิวด้วยใช่ไหมคะ คือโดยตำแหน่งอะใช่แต่จริงๆแล้วทำหน้าที่เป็นกำลังใจ เพราะว่าหมิวเนี่ยจริงๆมีศักยภาพอยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็รู้แล้วพอไปบอกใครว่าพี่ดุ๊ก acting coach ให้หมิวเงี้ยทุกคนก็บอกอุ้ยหมิวต้องการด้วยเหรออะไรเงี้ยเราเองยังรู้สึกเลยครั้งแรกที่พี่นกโทรมาบอกว่าพี่ดุ๊กช่วยน้องหน่อยน้องอยากได้โค้ชอย่างเงี้ยเรายังบอกหมิวต้องการด้วยเหรอแต่ว่าสุดท้ายเราก็เข้าใจมุมที่เขาต้องการเนี่ยมันคือเนื่องจากน้องคนตั้งใจมากไงอยากให้ทุกอย่างดีแล้วก็เช็คตัวเองได้ไม่พอเพราะฉะนั้นต้องการใครสักคนคอยดูแล้วว่ามันได้ไหมถึงหรือยังหรือว่าอะไรลักษณะนั้นมากกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกในช่วงแรกก็คือความเป็นคุณแม่เนี่ยสูงมากจนทำให้เขานิ่งแล้วก็จังหวะบางครั้งมันจะหนืดก็เลยมีวิธีแก้โดยการใช้หมอน ยังไงคะเดี๋ยวเรามีหมอนค่ะเราขอทราบนิดนึงฮะ ใช่ไหม เผื่อพี่หนูแหม่มก็จะ ลองซะหน่อยไหมลองซะหน่อย ข้างหน้า ไม่ก็คือมาถึงเนี่ยเราก็ เช้ามาเขาจะอย่างเงี้ยเราตกใจทุกวันเลยจะเป็นอย่างนี้ทุกวันหรือส่งเสียงดังๆนะเฮ้ยลองสิ ตอนแรกมันไม่ออก มันไม่เบาๆมันไม่เบาๆ ตอนแรกมันเป็นไงเฮ้ย เอาบีเอาเฮ้ย หลังๆเฮ้ยลองดูนะเฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ แม่ชื่ออะไร แม่ชื่ออะไรอะ จำไม่ได้แล้วใช่ไหมตื่นเต้นหรือเปล่าคือลักษณะอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเวลาเราซ้อมกันทำอยู่ตั้งไงครับสงสาร เขาไปอยู่กันในห้องสี่เหลี่ยม แต่จริงๆคือเคลี้ยงกันแรงๆเลยนะคะ แรงกว่านี้ และเร็วๆแล้วก็บอกชื่อคนในครอบครัว คือเพื่อให้จังหวะในการที่เขาตอบ ให้ เนี่ยมันเร็วขึ้น เพราะตอนแรกหมิวมาแบบอย่างเงี้ยคือจะยังไงดีแค่ไหนดีแต่พี่ก็เหมือนกับให้กระฉับกระเฉงขึ้นพูดให้มันเร็วๆต่อปากต่อคำมันต้องทะเลาะกันต้องอะไรอย่างเงี้ย คุณก้องเองคุณก็เล่นเกินราคาเหมือนกันนะคะฉันลืมคุณเต้นรำหมุนอยู่นั่นกับคุณหมิว อีกนิดเดียวเป็นแดนเซอร์แล้วนะครับ เวทีมีแค่เนี้ยค่ะคุณก้องก็เต้นอยู่นั่นน่ะเต้นอยู่กับหมิวอะค่ะแล้วก็คุณคงไม่รู้สิเขาเจาะกล้อง6ตัว89มุม เอาละจะได้รู้แล้ว เวียนอยู่30กี่รอบไม่รู้อะ ฉากนี้ใช่ไหมคะแล้วพอเป็นฉากหนึ่งที่เรียกว่าหินมากๆของเรื่องอ่ะทำไมมันสเต็ปเยอะขนาดนั้นเลย ก็จริงๆเราไม่ใช่คนเต้นรำครับไม่ใช่แดนเซอร์เราก็ต้องมาหมุนมาเป็นสเต็ปมาคือทุกอย่างมันก็ต้องจำให้ได้ใช่ไหมครับหมุนเดี๋ยวกี่ทีตรงนี้เข้าตรงนี้ออกแล้วก็ทั้งหมดที่เต้นอยู่กับเราเนี่ยเขาแดนเซอร์มืออาชีพหมดเลย นี่แล้วเรานั่งดูกันอยู่ข้างล่างนะฮะเห็นพี่ก้องนี่แต่ก่อนเคยเป็นหนุ่มร็อก
มามั่วที่ว่าเขาเล่น ออกแจ๊ส ลำมวย แดน ตะกั่วแตนท่าเขาจะมีสะบัดขาหรือว่าแป๊บแป๊บแป๊บอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนไปนะจ๊ะกล้องเปลี่ยนไป ออกแนวแจ๊สแดนไปซะแล้ว แต่สำหรับของคุณดุ๊กนะคะ อีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นฝ่ายจัดหาพร็อพของประกอบชา ฝ่ายศิลป์ ฝ่ายศิลป์นะคะ ฝ่ายศิลป์ อันไหนที่สวย ก็จะมีอยู่ ๆก็ ใน จะ ฉา ไม่ ก มีในฉาก อ้าว คือ พี่รู้ไปอยู่ห้องเขาโอ้โห พอออกไปหาเนี่ยอันไหนถูกใจสวยสุด เอากลับไปห้องเขาก่อน อันไหนสวย เอาไปตั้งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาตั้งฉาก อ้าวไม่คุณ ไม่คืออย่างนี้ผม คือไม่เวลา เขา ไป ไม่ได้ หา กิน พ ง ร็อบ เดี๋ยวเล่าก่อนเขาไม่ได้กินงบกองนะเขาไปเห็นเนี่ยไปดูของให้กองเสร็จปุ๊บอุ้ยอันนี้สวย 5,000 โต๊ะนี้สวย 3,000 อุ้ยโต๊ะนี้5,000 สวยกว่าเอา 5,000 กลับไปบ้านก็ได้เดี๋ยวกองจะเสียเงินเยอะ แล้วนี่ยกไปกอง และ แต่ว่า เอาไป 5,000 ไว้ แต่เงินตัวเขา เอ เอง งเงินตัวเขาเอง แต่ว่า 5,000 ก็ตามไปอยู่กองเหมือนกันไงฮะ อ่า แต่ไปไว้ แต่อันนี้เนี่ยแปะสติ๊กเกอร์ไว้เลยว่าพอเวลาคืนปุ๊บของผมนะอันเนี้ย อ่า ใช่ไหมนิดนึง เรียกได้ว่าทุกฉากทุกตอนของละครเรื่องนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นละครแนวใสๆคอมเมดี้แต่ว่าก็เรียกได้ว่าเน้นคุณภาพกันเต็มที่เลยทีเดียว ดิฉันว่างานนี้ผู้จัดก็คงจัดคือจัดตามใจตัวเองอะค่ะ ไม่ได้กะเอากำไรนะคะ ผมว่าอย่างนั้น หรือไม่ก็คงได้ตกปากรับคำกับใครไว้แล้ว แล้วก็ทำตามสัญญา จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้น นี่วัดจากมาตรฐานอาหารหรือขนมที่เขาเอามาให้เรารับประทานใช่ไหมคะ ค่ะ โอ้ยกินแต่ของร้านแพงๆทั้งนั้นเลย ใช่ค่ะ ฉันบอกว่าลาบ กำ ปา ไร ก ไม่เหลือค่ะ อยู่บ้านยังไม่ได้ทานดีเท่านี้เลยนะคะดิฉันน่ะชอบมากองมากมาแต่เช้าเลย กินดีอยู่ดีเลยใช่ไหมคะที่กอง ดี ถ่าม าก ย ค่ะ จะติดต่อดิฉันไปเล่นละครก็ได้นะคะ ดิฉันก็ไม่ว่าดิฉันถ้าทางกองนี่จะอยู่ส อ๋อ บา แต่ ย ค่าตัวนี้เขาขอต่อนิดหน่อย โอ้ดิฉันไม่คิดค่าตั๋วก็ได้อยู่สบายอย่างเงี้ย โอเค กินหรูอยู่สบาย กินหรูอยู่สบาย เราให้พระเอกนางเอกฝากละครเรื่องนี้ดีกว่า เพราะว่าหลาย ๆ คนนะคะให้กำลังใจแล้วก็รอดูกันอยู่เต็มที่เลย ก็เริ่มตั้งแต่พี่นกนะคะผู้จัดนะคะเต็มที่กับทุกอย่างเลย แล้วทุกคนตั้งใจทำงานมาก ตอนนี้นี่เรียกว่าอดหลับอดนอนเลยนะคะแล้วก็ความตั้งใจของทุกคนเต็มที่ แล้วก็รวมทั้งนักแสดงทุกคนด้วยก็หวังว่าจะถูกใจคอละครเพราะพี่นกบอกว่าเรื่องนี้พี่ว่าถูกใจคอละครก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ขอให้ออกมาดีๆ ค่ะค่ะ ก็ฝากให้ทุกคนดูกันนะครับ เป็นละครที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนได้ดี ผมเชื่อว่าทุกคนทำงานกลับมาเหนื่อยๆกลับมาเปิดช่อง 3 แล้วก็ดู ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้รอยยิ้มแล้วก็พักผ่อนได้ดีมาก เนาะ ครับผมดูได้เลยไม่เป็นพิษเป็นภัยพักผ่อนสนุกแน่นอนครับ ค่ะ วันนี้หลาย ๆ ท่านก็คงจะเต็มอิ่ม แล้วก็หายคิดถึงทั้งคุณหมิวนะคะที่หายกันไปนาน สมาคมชมดาววันนี้ต้องขอบคุณนักแสดงทุก ๆ ท่านค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ช่วงหน้านะคะหนุ่มๆ รอดูรายการเราให้ดีนะคะ เพราะว่าเราจะพาไปเที่ยวทะเลกับสาวสวยสุดเซ็กซี่พอลล่าเทเลอร์สักครู่เดียวค่ะ อย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิม ลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝนในจักรวาลอันไกลโพ้นคือยังมีโลกเป็นกลมๆต้นเหตุแห่งความคืนคมและสุขสมประจำ